รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับพลพรรคนักปรุงไก่ป๊อปนะครับของร้าน KFC เนี่ยครับเชื่อไหมครับว่าเมนูนี้เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาในปี 1992 โดยนักวิทยาศาสตร์อาหารคนหนึ่งนะครับชื่อจีนกักเกียรดีนะครับซึ่งคนนี้ต้องบอกว่าทำงานให้หลายๆฟาสต์ฟู้ดเชนเหมือนกันนะครับเมนูนี้ถูกคิดค้นขึ้นมาโดยโจทย์ที่ว่าอะไรสักอย่างมาเพื่อทำให้ถูกใจเด็กวัยรุ่นนะครับแล้วก็ได้ผลตามนั้นจริงๆเพราะตอนนี้ไก่ป๊อปก็เป็นเมนูที่เริ่มต้นในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกเลยรวมถึงประเทศไทยด้วยครับและแน่นอนนะครับวันนี้เมนูแรกของเราเนี่ยก็เป็นเมนูที่มีกลิ่นอายของไก่ป๊อปมาด้วยครับเมนูผัดพริกขิงนะครับต้องบอกว่าเป็นรสชาติที่คนไทยชอบถูกปากวันนี้ผมเอารสชาติของผัดพริกขิงมาประยุกต์ทำเป็นเมนูไก่ป๊อปครับและเวลาที่พูดถึงผัดพริกขิงเราก็จะคิดถึงถั่วฝักยาวแต่ว่าเนี่ยขอเพิ่มความพิเศษนิดนึงแทนที่จะใช้ถั่วฝักยาวสีเขียวทั่วไปนะครับขอใช้เป็นถั่วฝักยาวสีม่วงดีกว่าครับซึ่งเป็นหนึ่งในผักพื้นบ้านที่เราเองก็สามารถปลูกที่บ้านได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราจะเอากระทะตั้งน้ำมันก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะมีทอดของนั่นก็คือตัวไก่ป๊อปของเรานั่นเองแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับกระทะที่พลใช้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะครับเพราะว่าตัวสเตนเลสเนี่ยสามารถนำความร้อนได้ดีนะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นกระทะทรงจีนของหัวม้าลายและตัวด้ามจับเนี่ยครับเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่าเบเกอร์ไลท์นะครับต้องบอกว่าใช้ง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับจะทอดจะผัดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไก่เนี่ยเนื่องจากว่าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กผมใช้สะโพกนะครับดังนั้นจึงไม่ต้องหมักนานนะครับปรุงแบบไทยๆนะครับก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะฮะก็ใส่กะทิลงไปครับคลุกเคล้าครับผมแล้วก็เวลาที่เราหมักแบบนี้นะครับ10 นาทีเนี่ยนะฮะเราไม่ต้องนำกลับไปแช่เย็นละนอกจากส่วนประกอบของไก่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีตัวแป้งทอดนะฮะมีแป้งอเนกประสงค์นะครับแล้วก็แป้งข้าวโพดนิดหนึ่งเพื่อให้เขากรอบฟูๆนิดหนึ่งนะครับเราจะใส่เบกกิ้งโซดานะครับลงไปครึ่งช้อนชาครับคนนะครับเวลาเราทำผัดพริกขิงเนี่ยครับเราต้องมีถั่วฝักยาวนะฮะบางสูตรเขาก็จะเอาไปลวกนะครับบางสูตรก็จะเอาไปแบบฉากับน้ำมันนะฮะความพิเศษนะครับของตัวถั่วฝักยาวตัวนี้ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าสีของอาหารเนี่ยครับให้สารอาหารที่แตกต่างกันอย่างสีม่วงนะครับก็จะเป็นสารแอนโทไซยานินนะครับซึ่งก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเราจะได้ประโยชน์ดีๆที่ถั่วฝักยาวเขามีแล้วนะครับเรายังได้สารแอนโทไซยานินด้วยครับทีนี้ถ้าเผื่อสมมุติว่าเรามีความรู้สึกมันจะหาซื้อยากไม่น้อยนะครับง่ายๆเลยครับคนแนะนำให้ปลูกเองเพียงแค่เรามีซองฉลาดพร้อมปลูกนะครับอันนี้นะฮะเป็นของ East West Seed นะครับหรือบางคนก็จะเรียกว่าสอนแดงนะครับง่ายๆเลยเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยครับว่าสิ่งที่เราซื้อมาคือถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็มีกี่เมล็ดเขาจะระบุไว้ด้านหน้า1ซองเนี่ยใช้ได้สำหรับพื้นที่เท่าไหร่ทำไมถึงบอกว่าเป็นซองฉลาดพร้อมปลูกเพราะว่าในซองเดียวเนี่ยครับมีคำอธิบายทุกอย่างชัดเจนเลยนะครับพอเปิดด้านในมามีเมล็ดนี่นะฮะอยู่ในซองแบบนี้เลยและที่สำคัญก็คือมีบอกไว้เลยว่าการปลูกการเก็บเกี่ยวจะต้องให้ปุ๋ยอะไรยังไงนะครับด้านหลังมีวิธีการปลูกแบบพื้นฐานระบุอยู่ตรงนี้เลยนะครับนอกจากนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นมือใหม่หัดปลูกนะครับเขาจะบอกไว้เลยว่าอันไหนปลูกง่ายอันไหนแบบมีความยากปานกลางหรืออะไรอย่างนี้นะครับและก็ที่สำคัญก็มีระบุจำนวนวันไว้ด้วยว่า 55-60 วันนะครับก็สามารถรับประทานได้แล้วครับสำหรับถั่วฝักยาวนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดให้ดีครับแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะครับแบบนี้ครับท่อนเล็กท่อนใหญ่ก็แล้วแต่เมนูของเรานะครับชื่อภาษาอังกฤษของถั่วฝักยาวนะครับเขาชื่อยาร์ดลองบีนนะครับซึ่งหมายความว่าถั่วที่มีความยาว1 หลานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถั่วฝักยาวเนี่ยยาวประมาณแค่ครึ่งหลาเท่านั้นเองนะครับเจ้าถั่วฝักยาวเนี่ยนะครับต้องบอกว่าราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ปลูกง่ายที่สำคัญเขามีทั้งวิตามิน A B C นะครับแล้วก็ช่วยระบบการย่อยอาหารด้วยครับเพราะฉะนั้นทานยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับอย่างถั่วฝักยาวที่เราใช้ที่มีสีม่วงเนี่ยนะครับเท่ากับว่าเขามีสารแอนโทไซยานีนนะครับเป็นสารสีม่วงนะฮะซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในสารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยครับแล้วครับพอน้ำมันของเราเริ่มร้อนนะฮะใบมะกรูดครับใบมะกรูดทอดเสร็จแล้วเราก็เอามาพักนะครับหลังจากนั้นเราก็ต่อด้วยถั่วฝักยาวครับ
นี่นะฮะเวลาที่เราเอาลงน้ำมันนะครับพอฟองน้ำมันมันลดเนี่ยก็ใช้ได้แล้วครับตักขึ้นจากน้ำมันเลยแล้วเราก็พักไว้ครับตอนนี้ไก่ของเราก็ใช้ได้แล้วครับนำไปคลุกกับแป้งนะครับก่อนลงทอดเนี่ยนะครับเราเด็ดแยกเป็นชิ้นๆนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นมันจะติดกันคนแนะนำนะครับหยอดลงไปทีละชิ้นครับใช้ความไวนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าทำไมครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเทลงไปตุ้มเดียวนะครับเหมือนเราใส่น้ำแข็งลงไปในชาร้อนนะครับนะฮะชาร้อนของเราก็จะกลายเป็นชาอุณหภูมิห้องทันทีนะฮะดังนั้นการที่เราค่อยๆหยอดลงไปทีละชิ้นเนี่ยนะครับแต่หยอดอย่างรวดเร็วมันจะช่วยเราปรับอุณหภูมินะครับไก่เราชิ้นเล็กมากแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับอย่างสูตรเนี้ยที่พลกำลังใส่ลงทอดเนี่ยพลว่าทอดสัก2 ครั้งกำลังดีครับครับสีสวยแล้วนะครับแล้วเราก็ทอดซ้ำจนหมดครับผมในกระทะใบเดิมนะฮะก็ไปล้างก่อนนิดหนึ่งนะครับไฟอ่อนๆครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงนะครับน้ำมันรำข้าวครับผม3 ช้อนโต๊ะพอน้ำมันเริ่มอุ่นๆแล้วนะฮะพริกแกงลงไปได้เลยนะครับแล้วครับพริกแกงของเราหอมแล้วนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลลงไปผัดพริกขิงนะครับจะหวานนิดนึงนะฮะเค็มตามใส่ไก่ลงไปนะฮะถั่วครับผมคลุกเคล้าครับพริกชี้ฟ้านะครับเหลือไว้นิดนึงเอาไว้แต่งโรยหน้านะครับผมจะมีกุ้งแห้งแบบตัวเล็กๆนะครับเราคั่วให้หอมนะครับโรยลงไปด้วยครับแล้วก็แน่นอนอีกนิดนึงเอาไว้แต่งหน้านะครับคลุกเคล้าให้พอเข้ากันนะครับปิดไฟได้เลยครับพร้อมลงจานแล้วนะครับคนจะเสิร์ฟกับไข่เค็มนิดนึงนะครับเราก็จะครัมเบิลเขาหน่อยนะครับทำให้เขาเป็นแบบฝอยๆนะฮะเอาละเสิร์ฟใส่จานนะครับแต่งหน้านะครับใบมะกรูดทอดครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นกลิ่นอายผสมผสานนะฮะสามารถรับประทานเป็นแอปเปอร์ไทเซอร์ก็ได้หรือว่าจะเป็นอาหารจานหลักกับข้าวก็ได้นะครับและนี่ก็คือไก่ป๊อปผัดพริกขิงถั่วฝักยาวม่วงครับพลพักนักปรุงพลพักนักปรุง แฟนๆรายการน่าจะพอสังเกตได้นะครับว่าผมชอบเอาอาหารนู่นนี่นะครับหลายๆชาติมาผสมผสานกันนะครับวันนี้ครับผมจะเอาเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องเต้าหู้น้ำแดงพวกนี้ครับมาดัดแปลงให้มันมีกลิ่นอายเม็กซิกันนิดๆหน่อยๆนะครับด้วยตัวช่วยตัวนี้ครับผงทำทาโก้ครับเราจะมาเริ่มด้วยการสับกระเทียมก่อนนะครับสับละเอียดไปเลยนะครับเราจะมาตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปจากนั้นนะครับไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับเอากระเทียมใส่ลงไปได้เลยเราจะรอให้กระเทียมมีกลิ่นหอมๆนะครับเป็นสีทองอ่อนๆนิดนึงนะครับเอาละครับกระเทียมเราเริ่มจากเป็นสีทองๆแล้วนะครับเราก็ตามหมูสับลงไปเลยจากนั้นครับผัดพอหมูมันไม่เป็นก้อนใหญ่ๆนะครับเราก็ใส่ผักตามลงไปได้เลยแล้วเริ่มจากผักที่มันสุกยากๆก่อนนะครับก็คือแครอทแล้วก็หอมใหญ่ครับอันนี้ผมหั่นเป็นเต๋าๆหมดเลยนะครับทุกอย่างผัดไปสักพักหนึ่งนะครับให้มันพอสุกเล็กน้อยในระหว่างนี้นะครับเราก็จะมาทำส่วนผสมถัดไปนะครับผมเตรียมน้ำเปล่าไว้นะครับเราจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนแรกเนี่ยเราจะแบ่งน้ำออกมาไม่ต้องเยอะนะครับเอาไว้ไปละลายกับแป้งข้าวโพดนี่ครับเราก็ใส่ลงไปเลยจากนั้นก็ตามด้วยตัวนี้ครับ Original Taco Seasoning Mix ครับหรือว่าเรียกง่ายๆคือเป็นผงทำทาโก้นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยปกติเราก็จะใช้ทำอาหารเม็กซิกันนะครับทาโก้เราจะใช้ประมาณสัก2 ช้อนชาครับไม่ต้องเยอะมากสำหรับคนที่อยากทานอาหารสไตล์พวกนี้นะครับแต่ว่าไม่อยากเสียเวลาในการตามหาวัตถุดิบหลายๆอย่างนะครับมีซองนี้ซองเดียวแล้วก็เนื้อสัตว์สักอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถทำได้แล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาจัดการตัวหน้าหมูสับเรากันต่อนะครับอันนี้ผมคนเข้ากันไว้แล้วนะครับพักเอาไว้ก่อนต่อมาครับใส่ข้าวโพดอ่อนแล้วเราก็น้ำเปล่าที่เมื่อกี้เราเหลือเอาไว้เนี่ยครับใส่ลงไปทั้งหมดเลยปรุงรสครับน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลทรายผมก็จะมาใส่มะเขือเทศลงไปนะครับมะเขือเทศเราก็หั่นเป็นลูกเต๋านะครับชิ้นประมาณเดียวกันหมดเลยปรุงให้มันออกเผ็ดๆนิดนึงนะครับตามสไตล์เม็กซิกันนะครับด้วยพริกป่นตรงนี้ถ้าเราชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะครับถ้าไม่ชอบทานเผ็ดจะไม่ใส่ก็ได้ตอนนี้ในกระทะเราก็เดือดดีแล้วนะครับ
นะครับตอนนี้ก็พักเอาไว้ก่อนต่อมาเราจะมาทอดเต้าหู้นะครับตัวเต้าหู้เนี่ยผมใช้เป็นแบบเฟิร์มนะครับหรือว่าแบบแข็งเอาออกมาแกะออกจากแพ็กเกจนะครับแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่อย่างนี้นะครับซับน้ำให้แห้งจะหั่นเป็นลูกเต๋าก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะเลือกเสิร์ฟเป็นแบบเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมบางๆเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสนะครับผมอยากให้มันกรอบๆนะครับก็จะใช้เอาไปชุบแป้งทอดก่อนแต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงเทใส่ถาดแบบนี้ครับแล้วเราก็เอาตัวเต้าหู้เราเนี่ยไปคลุกเดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาไปทอดได้เลยกรอบดีแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดลงจานพร้อมเสิร์ฟแล้วครับแล้วก็เอาตัวเต้าหู้แล้วนะครับไปเรียงในจานได้เลยเราก็จะมาตกแต่งนะครับเพิ่มกลิ่นหอมๆด้วยผักชีจะใช้เฉพาะส่วนก้านนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านี้ก็ได้เป็นเมนูแบบทานเล่นกินง่ายๆนะครับ1เมนูสำหรับผงทาโก้ที่เหลือนะครับเราสามารถเอาไปทำเป็นเมนูอื่นได้อีกหลากหลายมากมายทีเดียวนะครับหรือจะเอาไปทำเป็นทาโก้แบบง่ายๆก็ไม่เลวครับพลพักนักปรุงพลพักนักปรุงโครเกตนะครับจริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือนอาหารฝรั่งเศสผมจะรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมมากแล้วเราก็จะได้เห็นโครเกตหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่ามีเนื้อสับแล้วก็มีส่วนประกอบของมันฝรั่งนะครับแต่หนึ่งในโครเกตที่คนญี่ปุ่นก็นิยมรับประทานนะครับโครเกตฟักทองนะฮะวันนี้เราก็จะเอาฟักทองเนี่ยครับมาทำเป็นโครเกตนะครับแล้วก็จะเพิ่มความนัวเข้าไปนะฮะโดยการใส่หอมใหญ่โดยการใส่เบคอนนะครับรับประทานเปล่าก็อร่อยแล้วหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะอยากจะรับประทานกับทงคัตสึซอสก็ไม่ว่ากันครับในสูตรนี้เราใช้ฟักทองญี่ปุ่นนะครับก่อนอื่นเราต้องนำไปนึ่งให้สุกก่อนนะครับใช้เวลาไม่นานประมาณแค่15นาทีก็สุกแล้วนะครับหลังจากสุกแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามาบดและปรุงรสครับบดฟักทองนะครับปรุงรสด้วยโชยุพริกไทยเกลือใส่ส่วนผสมของครีมตามลงไปครับคนส่วนประกอบให้พอเข้ากันนะครับนำใส่กระทะครับผมตั้งไฟแล้วก็กวนให้แห้งขึ้นเล็กน้อยครับผัดให้ส่วนผสมแห้งลงนะครับหลังจากนั้นก็นำออกจากความร้อนนำออกมาพักไว้ครับเราพักตัวฟักทองของเรานะครับให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีส่วนประกอบของเบคอนนะครับเราจะใส่ลงไปลวนเพื่อเอาส่วนประกอบของน้ำมันออกนะครับควรจะคั่วเบคอนจนกรอบดีเลยนะครับหลังจากนั้นนะฮะตักออกจากน้ำมันครับแล้วก็ซับน้ำมันให้แห้งนะครับพักเอาไว้ก่อนนะครับน้ำมันของเบคอนเราไม่ใช้นะครับอีกหนึ่งส่วนประกอบนะครับที่จะทำให้แบบโครเกตของเรามีเนื้อสัมผัสเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือหอมผัดซึ่งเดี๋ยวพลจะใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเดี๋ยวตัวหอมใหญ่เนี่ยนะครับพลจะผัดจนเขานุ่มใสเลยครับใช้เวลาไม่มากครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเราหั่นชิ้นเล็กนะครับหอมใหญ่ของเราใช้ได้แล้วครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็จะเอามาใส่รวมกับฟักทองนะครับใส่เบคอนที่พักไว้ลงไปครับเรามีส่วนประกอบของพาสเลย์นะครับใส่ลงไปนะฮะคนส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยครับให้เข้ากันดีเมนูนี้นะครับเราเสิร์ฟได้หลากหลายรูปแบบวันนี้พลจะเสิร์ฟให้เป็นเหมือนสแน็คเป็นเหมือนนักเก็ตนะครับเราใช้สกู๊ปไอติมนะครับในการช่วยได้ฮะในการพอร์ชั่นให้ส่วนประกอบของเราเนี่ยครับมีชิ้นเท่าๆกันนะครับแล้วก็เพื่อความสะดวกนะครับในการที่เราจะเอาไปชุบแป้งชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังนะครับผมจะนำไปแช่แข็งก่อนนะครับเป็นเวลา10นาทีครับโครเกตของเราชิ้นเล็กนิดเดียวนะครับไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะฮะแล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยมันสุกมาหมดแล้วดังนั้นก็คือว่าเราสามารถทอดแบบใช้ความร้อนสูงได้นิดนึงประมาณสัก180องศานะครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องการให้ผิวด้านนอกกรอบสวยเท่านั้นเองนะครับน้ำมันรำข้าวครับมั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่านอกจากเขาใช้ในการปรุงอาหารได้ทุกประเภทแล้วนะครับในน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขายังมีไฟโตสเตอรอลช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีด้วยจึงทำให้เราทานของทอดได้อย่างมั่นใจครับเอาล่ะในการทอดเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เกล็ดขนมปังด้วยซึ่งเกล็ดขนมปังแบบที่เราใช้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมในทางเทคนิคเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแพนโกะนะครับแพนโกะก็คือเกล็ดขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะที่เราเอาไว้ทอดพวกทงคัตสึนะครับเขาจะเป็นเหมือนขนมปังเล็กๆดังนั้นเวลาที่พลใช้เนี่ยพลจะใช้ของฟาร์มเฮาส์ครับเกล็ดขนมปังตัวเนี้ย
ต้องบอกว่าเวลาที่เราไปทอดเนี่ยนะครับมันมีความแห้งจริงๆดังนั้นทอดมาแล้วเขากรอบนานที่สำคัญไม่อมน้ำมันนะครับเตรียมส่วนประกอบให้พร้อมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกล็ดขนมปังจะเป็นไข่ไก่หรือจะเป็นแป้งสาลีนะครับเดี๋ยวเราจะมาชุบทอดกันครับมือของเราก็น้ำอ่อนๆนะครับเพื่อที่เขาจะไม่ติดมือมากนะครับเสร็จแล้วก็ชุบในแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับเราก็จะตามด้วยไข่ไก่ครับสุดท้ายเกล็ดขนมปังครับผมน้ำมันประมาณ180องศานะครับลงทอดได้เลยครับผมทอดจนครอเกตของเรามีสีเหลืองทองก็ใช้ได้แล้วครับครอเกตฟักทองสูตรนี้นะครับทานได้หลากหลายรูปแบบเราอยากจะเสิร์ฟกับอาหารจานหลักนะครับเราอยากจะทำเป็นของว่างเป็นสแน็คนะฮะก็ทำลูกเล็กๆแบบที่คนทำเนี่ยครับด้านในนุ่มๆขณะที่ด้านนอกกรอบทีเดียวนะครับนี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของครอเกตครับพลพรรคนักปรุงพลพรรคนักปรุง วันหนึ่งพลส่งเมสเซจนะครับไปหาผู้ช่วยพลคนหนึ่งนะครับน้องเบนว่าเย็นนี้ทำอะไรกินนะครับน้องเขาก็ส่งรูปมาให้ดูว่าเขาทำแบบข้าวโพดผัดนะครับซึ่งมันดูน่ารับประทานมากผัดกับโชริโซแล้วก็รับประทานกับหอยเชลล์ก็เลยได้ไอเดียจากน้องอีกคนหนึ่งน้องต่อนะครับก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำข้าวโพดผัดแต่ผัดให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความเซอร์ไพรส์อยู่ในนั้นนะครับโดยแทนที่จะผัดเนยอย่างเดียวใส่มิโซะขาวเข้าไปและแทนที่จะใส่พวกแฮมเบคอนอย่างเงี้ยครับเซอร์ไพรส์มันนิดหนึ่งแล้วกันโดยการใส่กุนเชียงแล้วก็มะกอกดำออกมาแล้วก็ลงตัวน่าสนใจครับสำหรับสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ข้าวโพดดิบแบบนี้ดีที่สุดนะครับถ้าเราไม่ใช้ข้าวโพดดิบแบบนี้จะใช้ข้าวโพดกระป๋องไม่แนะนำนะครับใช้เป็นข้าวโพดแช่แข็งก็ยังดีกว่านะครับเพราะว่าข้าวโพดกระป๋องเนี่ยมันจะสุกมาแล้วนะครับดังนั้นการที่เราไปปรุงต่อนานๆเนี่ยมันจะโอเวอร์คุกแล้วมันจะนุ่มเกินไปนะครับมันเหมาะกับเมนูอื่นๆนะครับเอาละนะฮะเราก็ลอกพวกผิวด้านนอกออกนะฮะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้มีดฝานเจ้าเมล็ดของเขาออกแล้วเราก็จะตวงให้ได้3ถ้วยตวงครับอันนี้ผมตวงให้ได้3ถ้วยตวงใช้ไปทั้งหมด3ฝักด้วยกันนะครับนอกจากตัวของข้าวโพดแล้วนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของกุนเชียงนะฮะเพื่อความแตกต่างคนอยากให้กัดลงไปแล้วมันเป็นแบบอารมณ์เบคอนนิดๆนะครับก็เลยหั่นเป็นแบบเต๋าๆหน่อยนะครับนอกจากกุนเชียงแล้วนะครับเราก็จะมีส่วนประกอบของนี่ครับมะกอกดำของเครสโปตัวนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอะไรครับสะดวกในการใช้เขามีการเอาเมล็ดออกแล้วนะครับที่สำคัญครับมะกอกดำของเครสโปเนี่ยนอกจากอร่อยคุณภาพดีแล้วสังเกตดูที่เม็ดของเขานะครับเม็ดของเขาจะเฟิร์มมากแล้วก็มีลักษณะที่แบบว่าเท่ากันทุกเม็ดเลยวันนี้เราใช้สัก10ผลนะครับมันจะมีรสชาติแบบฝาดมันรับประทานได้แบบเพลินๆนะครับสำหรับตัวมะกอกนะครับเดี๋ยวพลก็จะซอยให้มันเป็นแว่นแบบนี้ครับแล้วเราซับน้ำไว้นิดหนึ่งนะครับเตรียมไว้เลยเครื่องปรุงรสของพลในวันนี้แบบง่ายๆเลยครับเกลือพริกไทยแล้วก็มีเจ้านี่ครับมิโซะสีขาวมิโซะสีขาวนี่เขาจะเรียกว่าชิโรมิโซะนะครับคือเขาจะมีรสชาติหวานกว่ามิโซะทั่วไปถ้าคุณผู้ชมหาไม่ได้ง่ายๆไม่ต้องไปคิดมากใช้มิโซะทั่วไปได้เลยนะครับแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนิดหนึ่งถ้าพร้อมแล้วเรามาปรุงกันเลยครับน้ำมันมะกอกนะครับใส่กุนเชียงนะครับแล้วก็ผัดจนสุกดีครับพอสุกดีแล้วนะครับตักออกมาพักไว้ครับใส่ข้าวโพดครับผัดข้าวโพดของเรานะครับให้น้ำมันเคลือบดีหลังจากนั้นนะครับใส่เนยครับมิโซะสีขาวปรุงรสด้วยเกลือก่อนเล็กน้อยนะครับคลุกเคล้าให้เนยกับมิโซะกระจายไปทั่วๆครับหาฝาที่สามารถปิดกระทะได้นะครับปิดลงไปลดไฟลงต่ำครับแล้วก็พักไว้เป็นเวลา5นาทีครับเปิดฝาขึ้นมาครับในขั้นตอนแรกผมจะปรุงรสด้วยเกลือแบบไม่ได้เยอะมากนะครับชิมครับผมเราค่อยมาปรุงเพิ่มตอนนี้ครับพริกไทยฮะเสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยครับนี่นะครับเอาออกมาด้านนอกได้เลยมะกอกไม่ต้องผัดนานมากนะครับใส่ตอนนี้ได้เลยครับ กุนเชียงที่เราพักไว้ครับแล้วก็ต้นหอมซอย
เมนูสไตล์นี้นะครับคนจะบอกว่าทานแล้วร้อนก็โอเคนะครับทานอุ่นๆก็ยังอร่อย หรือว่าจะพักให้เย็นที่อุณหภูมิห้องก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆที่รักการทำอาหารนะครับอยากได้สูตรอาหารดีๆนะครับง่ายนิดเดียวกด subscribe ปุ่มข้างล่างนี้เลยครับเราจะได้เจอกันตลอดไม่พลาดแน่นอนครับกดเลยครับ